เช่นเคยครับดูว่าที่ไหนให้ราคาดีสุดข้าวที่ไหนให้ราคาดีสุดไหนล่ะมิวครับที่เดิมที่เราไปครับมิวที่มันเคยเพิ่มราคาสูงเราคือสายลุยครับเส้นทางมีเราไม่ไปครับเราไปแบบนี้กันเลยนะครับรถเก็บเกี่ยวเราก็ให้มันทำงานอัตโนมัติครับคลิปที่แล้วผมลืมบอกไปนะครับคาโนล่าถ้าเราเก็บเกี่ยวแล้วมันจะออกแค่ผลผลิตครับมันไม่ออกพวกฟางพวกอะไรครับไม่คาโนล่ามันจะใช่แค่นั้นแล้วก็ข้าวโพดเหมือนกันครับมันก็ไม่ออกครับมันออกแค่ข้าวพวกฟางพวกอะไรอันนี้เช่นเคยครับไม่ยาว5 นาทีพอครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ขายข้าวหมดนะครับกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเอาข้าวไปขายกันที่ผมตัดคลิปไปนี่ครับพอมันโตระดับ2นักพาโนล่าก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้เลยแล้วตอนนี้เราก็มีเงินพอที่จะไปซื้อเครื่องอัดฟางนะครับครับเราก็ไปเลยเราจะมาอัดฟางตรงนี้กันครับนี่ครับแล้วคราวนี้ผมก็เอาข้าวออกหมดแล้วล่ะต่อไปนะครับเราก็ไปเอาที่เดิมครับที่เราซื้อถ้าที่ผมอ่านว่าไม่ใช่คาโนล่านะครับก็ขออภัยด้วยครับพอดีผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษครับนะครับน้ำมันก็ใกล้หมดครับน้ำมันเหลือ93 ลิตรเองไปเติมครับให้120โอเคครับแล้วซื้อเลยครับนี่ครับต่อพาร์ทเลยครับไปเลยครับถ้ามันใส่ผ่านในนี่มันจะวิ่งได้ประมาณสัก8ครับถ้าทำงานดูดิครับ8จริงๆด้วยครับแล้วก็ไปเรื่อยๆครับไปต่อพาไปอัดฟางครับแต่ถ้าจะอัดฟางมันต้องมีตัวนี้ด้วยครับราคา52,000ครับเพื่อเก็บฟางครับแต่เราจะไม่เก็บฟางแบบนั้นครับเราจะใช้รถดันเอาเลยครับเสียงข้อความครับนี่ครับทำงานอัตโนมัติเดี๋ยวทำงานอัตโนมัติครับคันนี้ก็รอครับเดี๋ยวคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะรอให้นี่อัดฟางเสร็จแล้วนี่โตครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ